นนี้มันจะมีกลิ่นหอมของมันเทียนตั้งให้ไฟเปิดไม่ให้ข้าวมันติดต้นหม้อคนเบาๆค่ะนานๆคนทีเพื่อที่ว่าไม่ให้ข้าวมันติดก้นหม้อแล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มเดือดปุ๊บเราก็ปล่อยเขาธรรมชาติที่เขาเดือดเขาเองน้ำเปล่านอกน้ำเย็นนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะล้างเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราเอาน้ำสารส้มมาแช่น้ำเอามาล้างข้าวตัวนี้เพื่อล้างให้ยางข้าวมันออกจะต้มเสร็จใช่ไหมใช่ใช่ล็อกน้ำเย็นก่อนนะคะเอามาล้างน้ำด้วยเมื่อกี้เราแช่ของต้มไว้เราสีขัดยางข้าวให้ออกนะคะเวลาเรื่องแล้วข้าวมันจะได้เป็นเม็ดทำไมต้องขัดค่อยๆขัดถ้าขัดแรงนะตัวข้าวมันจะหักนะมันจะเป็นเม็ดพอไหมน้อยต้องล้างน้ำ3 เที่ยวนะคะชัดไหมคะ
ใช้ไฟแรงไอ้ขาวๆนี่คือไข่เทียนนะคะ ทางร้านจะต้องไปกรองอีกทีหนึ่งอันนี้โลค่ะ อันนี้โลละ440กิโล220เอาลงนี่เป็นของแม่ใช้ไปนานๆจะขาดหัวเลยแต่มันรัดดีมันรัดดีแล้วจะใช้นานๆจะขาดเหมือนกันอันนี้แก้ไขเหมือนข้าวปลาแต่เขาว่าไม่เอาเป็นตัวเป็นเม็ดสวยอ้าวนะคะเพราะเวลาลงน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะน้ำจะไม่ขุ่นนะคะเนี่ยคืออันเนี้ยอันเนี้ยคือ1 ชุดค่ะ